ช่วงนี้เห็นเขานี่ชิปมาอีกแล้วใช่ไหมนี่ชิปมาแล้วถึงยัง เข้าใจนะว่าที่นี่มันต้องแบบเห็นโทนวิดีโอที่นี่มันต้องแบบเท่ๆหน่อยแต่อย่างที่เคยบอกทางมาร์คกับทีมงานว่าไม่ได้เก่งการพูดแบบกล้องจริงๆเวลาจ้องเนี่ยเวลาผมจ้องกล้องนานๆเนี่ยผมจะเริ่มแบบเฮ้ยนั่นอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากจะแชร์ให้ฟังอีกเรื่องนึงครับไหนๆมาก็คือช่วงนี้เขาคิดละครคุณธรรมไหมฮะแบบท่านเป็นประธานบริษัทใช่ป่ะเชื่อป่ะว่าเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นจริงกับเราอะมันเคยเกิดขึ้นจริงกับเราเว้ยเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนสมัยที่เป็นแบบทำบริษัทใหม่ๆแล้วขายงานคือจะบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นมากคนรอบข้างจะรู้ว่านี่เป็นคนใจเย็นสุดๆแล้วสิ่งที่ไม่ชอบเลยอันนึงคือคนตอนเช้าอะ morning people อะเวลาเขาพยายามขับรถกันไปทำงานมันจะร้อนไปหมดร้อนทุกอย่างมันจะซอยเนี่ยเลนเดียวมันต้องบีบเป็นออกไปมอเตอร์ไซค์มันต้องเบียดเข้ามาทุกคนเบียดตอนเช้ามันจะเบียดกันหมดแล้วเราเครียดเหมือนตอนเช้ามันดูดพลังไปหมดเลยมันดูดเราจนมันไม่เหลืออะไรเลยพลังตอนเช้าเพราะฉะนั้นจะพยายามบอกน้องทุกคนว่าที่นี่ต้องเข้างาน 11 โมงคือคุณรอเขาเข้าออฟฟิศให้หมดแค่เขาไปเครียดให้หมดก่อนแล้วพอ 10 โมง 10 โมงครึ่งใช่ไหมคุณออกมาเลยรถไม่ติดสวนออกมาเลยปุ๊บ 11 โมงเข้างานเลิกงานสายหน่อยทำไมเลิกงานสายหน่อยรถติดอีกคน5 6 โมงเครียดอีกต้องรีบกลับจะไปรับลูกมันเครียดไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเช้าอะไรเงี้ยแต่ช่วยไม่ได้เมื่อคุณจะไปเอาเงินคนใช่ไหมคุณก็ต้องตื่นเช้าไปรับเงินใช่ไหมก็คือต้องไปขายงานตอนเช้าแล้วมีวันหนึ่งเป็นเช้าที่ผมไปกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเหมือนตอนนั้นเขาไปช่วยเป็น AE ละก็ไปด้วยกัน2 คนครับไปที่ตอนนั้นจะไปทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ผมไปทำงานให้วันนั้นจำได้เลยเป็นวันที่จะไปพิชชิ่งงานนะครับแล้วก็ไปเวลาประมาณนี้แหละเช้าหน่อยแล้วก็ระหว่างที่ไปด้วยความที่ผู้หญิงเขาเป็นคนช่วยผมขับรถเพราะผมเตรียมสไลด์อยู่พอขับไปเสร็จมันก็จะมีรถปาดหน้าเขาเยอะมากปีนเขาก็จะอยากเอาเราไปเร็วๆเราก็จะบอกว่าใจเย็นๆไม่เป็นไรสายได้สายลูกค้าได้แต่อย่าชนถ้าชนเนี่ยไปไม่ได้เลยใจเย็นๆก็พยายามบอกให้เขาใจเย็นตลอดเวลาจนกระทั่งไปถึงที่หน้าโรงพยาบาลก็เหมือนพยายามจะเบียดเข้าไปในรถปรากฏมีรถเบนซ์คันหนึ่งขับเข้าไปแล้วผมบอกรอเบรกก่อนอันนี้ผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่ขับรถคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนเวลาอย่างผมเวลาขับรถผมจะประเมินเยอะมากอันนี้ผู้ใหญ่ขับต้องใจเย็นคิดว่าเขาเป็นป้าเราที่บ้านคิดภาพแม่ตัวเองครับขับรถมันก็ประมาณนี้เราก็ไม่อยากเราต้องบอกใจเย็นๆจำได้เลยเป็นคุณป้ากำลังจะเข้าแล้วเสร็จปุ๊บข้างหน้ามันมีที่จอดรถอยู่อันนึงผมก็บอกว่าไม่ต้องรีบบีบเข้าไปเลยนะเพราะเดี๋ยวเขาต้องจอดคันนี้คือเราประเมินเยอะเดี๋ยวเขาต้องเห็นละแล้วเดี๋ยวเขาต้องงะในการค่อยๆเกียร์เพื่อนบอกมันรีบมากงั้นแกลงไปก่อนได้ไหมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นๆเลยเนี่ยยังมีเวลานึงเราทันละเดี๋ยวไปบุ๊กบอกลูกค้าเปิดสไลด์แป๊บเดียวเสร็จคุณป้าคนนั้นเขาจำได้เลยเขาค่อยๆถอยอย่างเงี้ยเหมือนที่คิดไว้เลยค่อยๆถอยค่อยๆนั่นค่อยๆจอดไอเราก็เปิดรถลงไปดีกว่าไปโบกเลยไปโบกแบบธรรมดาเด๋อเลยโบกจอดครับได้ครับขึ้นหน้านิดนึงครับพอครับเรียบร้อยครับเสร็จก็จบเขาก็เปิดกระจกขอบคุณนะผมก็ครับแล้วเราก็ขึ้นรถไปกับเพื่อนขึ้นวนไปจอดอาคารจอดรถที่โรงพยาบาลพอจอดเสร็จไปถึงปุ๊บเราก็กุลีกุจอไปเลยไปเข้าไปปุ๊บก็เห็นลูกค้านั่งเต็มโต๊ะละขาดอยู่ที่1 หัวโต๊ะเราก็ไปปุ๊บเดี๋ยวขอเตรียมสไลด์แป๊บนะครับเปิดสไลด์ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพอดีบอสยังไม่มาไอ้เราก็โอเคครับบอสไม่มาไม่เป็นไรเตรียมพอสักพักนึงเป็นเปิดประตูเป็นบอสเข้ามาบอสเป็นใครครับบอสเป็นใครครับป้าคนนั้นครับป้าคนนั้นครับเพื่อนเหมือนผู้หญิงที่ขับรถไปผมนึงกับอุ้ยผมก็อุ้ยแล้วขอคุณธรรม มันมีเรื่องนี้อยู่จริงๆครับมันมีอยู่จริงๆแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นว่าเขาต้องเป็นใครหรอกมันไม่จำเป็นว่าเขาต้องเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเราต้องไปช่วยเขาหรอกผมว่าเรื่องความมีน้ำใจต่อคนหรือการใจเย็นต่อคนมันเป็นเรื่องปกติที่มันพึงกระทำผมเข้าใจนะบางทีเรารีบเราร้อนแต่ว่าผมว่าถ้าเราเย็นได้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อเราอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่แบบครั้งนี้อีก99 ครั้งที่ผมทำเรื่องนี้ผมไม่เจอประธานบริษัทหรอกแต่ผมค้นพบความสบายใจในตัวเองที่เราไม่ต้องพยายามไปแกะแย่งเขาทุกอย่างต้องรีบไปหมดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเพิ่มสักนิดก็คือพยายามไปก่อนเวลานะครับ จะได้ไม่ต้องรีบขนาดนี้เนาะ